สวัสดีครับและนี่คือโดรนจาก Hover Air X1 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับและก็อย่างที่เกิดไว้คือ Hover Air X1 นะฮะเรามาแกะกล่อง Hover ตัวนี้กันโดรนตัวนี้จริงๆเหมือนเป็นกล้องเซลฟี่นะกล้องเซลฟี่ที่ว่าบินได้มากกว่านะฮะจะเป็นโดรนก็ได้แต่ว่าที่พี่นุเลือกซื้อเลือกใช้เนี่ยเพราะมันใช้ง่ายมากๆง่ายจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันสะดวกไม่ต้องมานั่งต่อรีโมทไม่ต้องมานั่งประกอบเครื่องถอดใบอะไรเงี้ยสำคัญมันค่อนข้างเซฟตี้แต่ว่ามันอาจจะได้ความนานของการถ่ายทำความแรงของมันน้อยกว่าโดยปกตินะครับความคมชัดนี่ได้ถึงระดับ 2.7K เลยนะมาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีนี่คู่มือนะครับอันนี้รวมลงทะเบียนโดรนแล้วเรียบร้อยนะครับของพี่นุเนี่ยซื้อที่ซูมคาเมล่าเฉพาะตัวกล้องเนี่ย 13,990 บาทก็พี่นุซื้อแยกต่างหากแบตเตอรี่จริงๆมันมีแพ็คคอมโบแต่ว่าของที่ซูมคาเมล่าเขาไม่มีอันนี้เป็นแท่นชาร์จซื้อต่างหากเนี่ยเฉพาะแบตเนี่ย 1,290 บาทถ้าชุดคอมโบมันจะเพิ่มมาแค่ 2,000 รู้สึกจะ 1,590 1,590 แต่พอซื้อแยกมันจะแพงขึ้นที่ชาร์จแบตก็จะมีนี่เสียบแบตเข้าไปแล้วก็ปุ่มเช็คสถานะแบตเตอรี่อันนี้คือเต็มอยู่มี4ขีดนะฮะตัว Hover Air X1 มาดูกันนี่คือตัวโดรนนะฮะถ้าเทียบกับมือถือได้หยิบมือถือพี่นุ้ยให้ดูอันนี้มือถือ Oppo Reno 8นะฮะถ้าเทียบกันความสูง Hover เล็กกว่าเยอะเลยนี่ตอนพับนะฮะความหนาประมาณนี้ฟังก์ชันเมื่อเปิดจะใช้งานให้เขาบินนี่ประมาณนี้ลองให้บินดูเล็กน้อยก็ได้ power on กดค้างจนไฟเขียวนะฮะเราเลือกโหมดที่จะบินเนี่ยมันมีโหมดที่จะบินอยู่นี้6โหมดเราเอาโหมดนี้แล้วกัน Current mode hover โหมด hover นะฮะนี่ตรงนี้เล่นได้เลยไม่ต้องทำอะไรเลยแค่กลางเมื่อกี้เปิดเครื่องแล้วก็ให้เขาสแกนใบหน้าเราอยู่นี้แล้วกดคอนเฟิร์มอีกทีนึงนะพอได้โหมดคอนเฟิร์มก็คือปุ่ม power นี่แหละ1 ทียืดดีกว่าลมแรงมากแล้วนี่เขาจะบันทึกเลยเหมือนกันนะฮะhover นี่คือนี่มาดูเขาจะหมุนตามพี่นุขยับพี่นุไปทางไหนเขาจะขยับอย่างนั้นแต่ตัวโดรนเขาจะอยู่กับที่นะฮะเวลาเราเอาลงก็แค่นี่ลงมาที่มือแล้วนุ่มๆนะเวลาเราเลิกใช้งานแล้วกดตรงนี้ครับ power off นะเดี๋ยวจะลองบินให้ดูแต่ละโหมดอีกทีหนึ่งมาพูดกันที่ตัวเครื่องก่อนตัวเครื่องจริงๆไม่มีอะไรเลยใช้งานง่ายแบบนี้ข้อเสียมันสอดคล้องกับตัวเครื่องก็คือแบตเตอรี่ใช้ได้ประมาณ 11-15 นาทีข้อดีก็คือมันใช้ง่ายแบบเมื่อกี้เลยเปิดมาจากกล่องเมื่อกี้กลางบินได้เลยถามว่า6โหมดนี้ปุ๊บมีโหมดคัสตอมด้วยเราก็ใส่คัสตอมแบบที่เราชอบเป็นดอลลี่เป็นอะไรเงี้ยครับเลือกได้แล้วก็แบต11 นาทีเนี่ยจริงๆเห็นอย่างนั้นเวลาชาร์จก็ชาร์จกลับเข้าไปเร็วเหมือนกันก็ชาร์จพอๆกับที่มันหมดประมาณ 10-15 นาทีก็เต็มสายฟาสต์ชาร์จนะสายฟาสต์ชาร์จของมือถือเรานี่แหละเป็น USB Type C ตัวแท่นชาร์จก็ USB Type C แบบนี้เหมือนกันการโหลดรูปเราก็คือออนเครื่อง Hover ไว้นะฮะแล้วเราก็เปิดแอปHover แอป Hover คืออันนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่ามันเปิดยังไงเข้าแอปปุ๊บนี่กดไปที่ตัว Hover ครับมันจะต้อง Connect กับกล้องก่อนก็กด Connect นะฮะนี่ Connect แล้วนี่ดันเห็นไหม Hover อัลบั้มจิ้มเข้าไปปุ๊บเขาจะต่อแป๊บนึงใช้เวลาหน่อยนะครับนี่เห็นไหมเต็มเลยนี่เห็นไหมครับเรียบร้อยเราโหลดเสร็จแล้วไวมากอันนี้คือโหมดเมื่อกี้ที่เราเล่นกันอย่างนี้เนี่ยมันโหลดไวเจี๊ยกแหละดูสิไม่กี่วิเท่านั้นถือว่าเป็นกล้องที่ดาวน์โหลดลงมือถือเนี่ยง่ายมากแล้วพี่นุตัดต่อคลิปอย่างยูทูบเบอร์มือใหม่อย่างเราส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ใช้มือถือตัดต่อแล้วไม่ได้ใช้คอมมันก็สะดวกรวดเร็วเข้ามือถือเลยนะฮะแจ่ม
มาฮะไหนๆแกะกล่องแล้วมาทดสอบดีกว่าว่า Hover Air X1 ตัวนี้นะครับตัวจิ๋วๆตัวนี้มันจะทนแรงลมได้ระดับไหนครับเดี๋ยวเรามีระดับต่างๆมาให้ลองกันบินแล้วนะมาดูในระยะที่โดนอยู่อย่างนี้นะมาเปิดพัดลมเบอร์3นี่เป่าตรงไปที่โดนเลยนี่มีอาการแต่เขายังจับกล้องตามพี่นุนะคือโหมด Hover แต่ก็มีอาการบ้างเดี๋ยวมาดูภาพว่ามันเป็นยังไงนะภาพที่ได้จากดูพัดลมเนี่ยลมเป่าโอเคเราปิดพัดลมตัวนี้นะปิดพัดลมตัวนี้มาลองอันนี้ของแท้ผู้ผายืนเป็นนายแบบ อันนี้คือพัดลมเจ็ตพลังเทอร์โบเลยที่ไว้ทำไอ้นี่แหละพวกโดนนี้ดูนะนี่คือลมเบาๆนะเป่าแรงสุดอย่างนี้เลยนะดูลมดูซิเป็นไงอันนี้ลมเบาๆเพิ่มแรงลมขึ้นนะโอ้โหเขาก็สู้อยู่นะนี่แรงระดับที่ผมภูผาปิวนี้เลยนะแต่แรงวันนี้ไม่รู้ไหวไหมนะแรงขึ้นมาอีกนี่แรงมากโอ้ไม่ไหวแล้วล่วงโอ้แรงจัดล่วงเลยไม่พังหรอกโถมันจะพังอะไรง่ายเมื่อกี้แรงลมระดับประมาณ50,000 รอบนี่แข็งแรงทนทานเยี่ยมเจอพัดลมพลังเจ็ตตัวนี้เข้าไปสู้ไม่ได้มานะครับโหมดโฮเวอร์เมื่อเขาบินแล้วเขาจะอยู่กับที่ในระดับที่เราตั้งไว้แล้วไม่ไปไหนเลยแต่กล้องจะแพนตามใบหน้าพี่นุที่เขาสแกนแล้วนี่เขาอยู่กับที่แล้วเราก็แพนตามเรานะฮะเสียงของโดนประมาณนี้นะแล้วก็โหมดซูมเอาท์ก็คือเขาจะบินซูมเอาท์ซูมอินได้หมดเครื่อง3 มิเตอร์3 เมตรลองดูโอ้มันจะโดนรถไหมน่าจะไม่โดนนี่แล้วเขาจะ3 เมตรสูงเกือบถึงหลังคารถแล้วเขาก็ค่อยๆซูมอินกลับเข้ามาโหมด follow ก็คือเนี่ยแบบที่ภูผาเงี้ยครับเราปล่อยปุ๊บเขาวิ่งตามภูผาเลยนะครับน้องภูผาorbit โหมด orbit ก็คือหมุนวนรอบเราก็เลือกหลายๆโหมดเนี่ยมันปรับฟังก์ชันความระยะไกลใกล้ได้หมดเลยแล้วก็ระดับสูงกลางต่ำโหมด orbit นี่ก็มี3ระดับบนระดับกลางระดับล่างแล้วอีกอันนึง bird eye view นะฮะถ่ายเล่นไปแล้วได้สูงสุด15 เมตรที่สำคัญไฟล์เนี่ยสำหรับพี่นุเนื่องด้วยพี่นุเป็นช่องน้อย100 ซับช่องนุหญิงยังแชนแนลที่เราดูกันอยู่เนี่ยพี่หญิงก็จะพาไปเที่ยวตามที่ต่างๆแล้วก็ถ่ายของเราด้วย GoPro เป็นหลักหรือบางทีมือถือด้วยซ้ำมันก็ได้มุมมองแบบระดับหนึ่งแล้วคุยว่าเฮ้ยเราอยากได้มุมมองที่มันสวยขึ้นหรือว่าเก็บภาพได้มากขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูแต่ละสถานที่ที่เราไปเที่ยวมันมีมุมมองอื่นๆใหม่ๆสวยขึ้นแปลกใหม่ขึ้นแต่เราไม่อยากพกโดรนแบบ DJI ซึ่งมันตัวใหญ่แล้วใช้ยากอยู่สำหรับเรานะฮะ2 คนโดยเฉพาะพี่หญิงมาเจอตัว Hover ตอบโจทย์มากเดี๋ยวคลิปแรกที่จะใช้ Hover นี้ก็คือทริปรัสเซียที่จะถึงไวๆนี้อีกไม่กี่วันเดี๋ยวเราจะไปรัสเซียจะถ่ายด้วย Hover ส่วนหนึ่งมาให้เพื่อนๆดูนะครับส่วนอันนึงที่หลายคนสงสัยว่ามีหรือเปล่านั่นก็คือควบคุมด้วยมือก็มีเหมือนกันนั่นก็คือเป็นแมนนวลนะครับคอนโทรลแบบคลิปที่พี่โนลองบังคับให้ดูตัวอย่างเนี้ยครับมันก็จะดูที่แอปพร้อมกับมีจอบันทึกภาพมุมที่เราถ่ายกดบันทึกผ่านมือถือหรือไม่กดบันทึกผ่านมือถือก็ได้สำหรับตัว Hover เนี่ยซูมคาเมล่าเขาลงทะเบียนให้หมดเลยลงทะเบียนก็ไม่ยากไม่ง่ายครับให้ถูกต้องใส่อีเมลเบอร์โทรที่อยู่แล้วก็เบอร์เครื่องตัวนี้นะครับที่ร้านซูมคาเมล่าก็ให้แอปมาแล้วก็ QR Code ในการขึ้นทะเบียนโดรนส่วนแรกคือลงทะเบียนกสทช.ส่วนที่2คือลงทะเบียนกรอกข้อมูลของ CAAT แล้วก็ส่วนที่3ก็คือประกันภัยนะครับโดรนแบบนี้ก็ยังต้องมีประกันภัยโดรนแบบนี้ก็ยังต้องมีประกันภัยบุคคลที่3นะครับบางทีเราอาจจะบินไปชนใครก็ได้มันมีคลิปหนึ่งเดี๋ยวให้ดูตอนที่เราเล่นโหมด follow น้องภูผาวิ่งเล่นใช่ไหมครับภูผาแล้วหนูก็ไปชนกับประตูฮะโดรนก็วิ่งไปชนประตูด้วยตุ้มร่วงเลยครับแล้วโดรนก็ตัดการถ่ายทำทันที
ถ้าเป็นคนอาจจะโดนแล้วเจ็บก็ได้แต่ด้วยน้ำหนักมันอะโอกาสที่จะบาดเจ็บสูงน้อยมากแต่โอกาสที่เครื่องจะพังเยอะมาก เล็กตัวจิ๋วแล้วก็เบามากแต่ไม่ก้องแก๊งนะส่วนตัวมองว่ามันค่อนข้างเรียบร้อยดูดีเลยโดยเฉพาะสีดำถ้าซื้อสีขาวมาอาจจะดูแบบสกปรกง่ายนี่ด้านหลังโดนตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์เขาก็มีการกระแทกสิ่งที่ต้องระวังคือเซ็นเซอร์พวกนี้อย่าให้สกปรกแล้วก็กล้องเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะเป็นกิมบอลมันจะนิ่มเราต้องระวังคอยเทคแคร์มันดีๆถ้าเสียหายพังไปราคาพอๆกับครึ่งหนึ่งของตัวโดรนเดาว่าตัวโดรนเนี่ย13,000แล้วบางคนอาจจะคิดว่าไม่คุ้มแต่ส่วนตัวพี่นุคิดว่ามันคุ้มมากนะครับในการใช้งานข้อจำกัดคือเขาบอกว่ามันบินบนน้ำไม่ได้นะไม่มีเซ็นเซอร์รอบตัวเครื่องนะเพราะนั้นมันจะชนอะไรต่ออะไรโดยไม่บรรยะบรรยังถ้าเราควบคุมมันไม่ดีเดี๋ยวทริปนี้ที่ไปรัสเซียมอสโกเราจะไม่บินบนน้ำแต่เราจะบินบนน้ำแข็งที่ไบคานเดี๋ยวไปดูกันครับว่าที่ไบคานที่เป็นน้ำแข็งมันบินได้ไหมจะล่วงไหมแล้วก็กลางคืนมันไม่สามารถบินได้เลยนะครับเพราะเขาไม่มีเซ็นเซอร์ที่จับนั้นเราก็มีโอกาสบินแค่ตอนกลางวันหรือกลางคืนที่ไฟสว่างอย่างเมื่อวานลองบินในโรงรถดูเปิดไฟนีออนไว้4 ดวงเงี้ยก็คือบินได้ปกติแต่พอลองไปบินที่พื้นที่มืดๆเลยบินไม่ได้นะครับถ้าเนี่ยในบ้านเงี้ยขึ้นได้เปิดไฟเงี้ยขึ้นได้ครับสว่างถ้าเขามองเห็นหน้าเรากล้องมองเห็นถ้าข้างนอกหน้าบ้านขึ้นไม่ได้ครับน้องภูผาถามชี้ไปที่นอกบ้านแบบนี้ใช่ไหมครับน้องภูผาข้างนอกมืดๆนู่นบินไม่ได้แต่ถ้ามีแสงไฟแล้วโดรนสามารถมองหน้าป๊าได้ขึ้นได้เลยนะครับเรื่องความละเอียดของรูปภาพก็คือระดับ Full HD นะครับ60 เฟรมเรทแล้วมันเพิ่มได้ถึง 2.7K 30 เฟรมเรทนะฮะมีโหมด HDR ด้วยนะครับสุดยอดมากชอบบอกเลยตอนนี้ชอบมากเพราะว่าเนี่ยพกมาเนี่ยนี่เห็นไหมใส่กระเป๋ากางเกงได้เลยเนี่ยปิดเสื้อไม่รู้เรื่องรู้ราวก็พกพาง่ายนะครับแล้วก็แบตก้อนเล็กไม่ต้องเกะกะน้ำหนักเบาด้วย125 กรัมมาดูในกล่องเขาให้อะไรมายังไม่ได้ดูแพงไหมเหรอ 13,900 ครับภูผาแพงไหมสาย USB Type C มาให้1 อันแพงครับแล้วก็มีถุงสำหรับใส่ตัวโดรนนะครับนี่เป็นถุงกำมะหยี่โฮเวอร์ก็มีคู่มือแค่นี้เองฮะไม่เยอะโดยรวมแล้วมันก็ค่อนข้างสวยงามดีใช้งานง่ายเดี๋ยวไปดูผลงานการบินของเขาในคลิปที่พี่นุจะถ่ายเล่นๆให้ดูกันบ้างนะครับยูทูบเบอร์มือใหม่รวมไปถึงยูทูบเบอร์มือกลางที่เริ่มมีรายได้แล้วแบบช่องนู้นหญิงยังรายได้จะได้จากไหนก็ได้จากยอดวิวของพี่ๆเพื่อนๆรวมไปถึงกดซุปเปอร์แตงให้ช่องนู้นหญิงยังด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเหมาะมากกับยูทูบเบอร์มือใหม่ถ้าอยากได้ภาพมุมมองมุมสูงแล้วก็มุมแปลกๆมากกว่าที่จะเป็นการถือกล้องถ่ายเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด Hover Air X1 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้หญิงยังด้วยนะจ๊ะโอ้มีเด็กกระซิบอยู่ด้านหลังฝากช่องอะไรครับภูผา กาวิโกครับ พีวิโกช่องของมุ้งหลานนะครับบ๊ายบายเพื่อนๆพี่ๆหน่อยครับ